วัสดีค่ะเชิญแนะนำตัวค่ะสวัสดีค่ะดิฉันเอาธรรมดาค่ะเดี๋ยวเพื่อนยากตาหวาน BNK48 ไม่ BNK48 ค่ะสวัสดีค่ะรถไฟมาแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป้ BNK48 ค่ะสวัสดีค่ะจิ๊บ BNK48 ค่ะเสียงนุ่มนวลกันจังเลยค่ะเป็นเด็กวัดค่ะเหลืองแข่งกับจีวรพระเลยนะคะชื่อเด็กหญิงโอบราบิว BNK48 ค่ะโอเดียซับซ้อนให้เราสวัสดีค่ะระฆังดังเพราะคนตีนางงามสิงห์บุรีน้ำหนึ่งค่ะต้องมีแคนเฟนแล้วทีนี้สวัสดีค่ะแก้ว BNK48 ค่ะพี่สาวคนโตชอบเล่นมโหรีปิ๊ปปี้ปิ้วปิ้วเป็นวันอะไรคะวันวิสาขบูชาเนี่ยเอาแล้วไงถามวันตรัสรู้ เฮ้ยใช่เหรอวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพานจีเนี่ยจังเลยอะคือทุกๆคนนะคะใส่ชุดสีขาวจิตใจเราไม่เคยขาวค่ะเลยต้องใส่ชุดสีขาวเฮ้ยอย่าเล่นตัวเองเลยทำไมแต่งตัวแบบนี้คะ ไปวัดมา ไปวัดมา วัดพื้นห้องน้ห้องน้ำนี่วัดแปลงเห็ดใช่ไหมคะได้ข่าวว่าที่ห้องปลูกเห็ดในห้องน้ำซ่อมแล้วค่ะซ่อมแล้วค่ะลาเลยเห็ดเหิดขึ้นเต็มนี่ค่ะคอนเซปต์แต่งตัววันนี้แต่งตัวมาเพราะว่าอยู่กับเนื้อกับตัวดีครับงงไหมงงเพ่ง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 งงวันพระห้ามเล่นดนตรีห้ามเล่นดนตรีด้วยเหรอเวลาไปวัดยังได้ยินเลยแบบทำมังตารานังอันนี้คือไม่ใช่ดนตรีเหรอบทสวดค่ะไม่ใช่ดนตรีเห็นนรกอยู่แถวๆนี้ร้อนหัวไหมเอาละค่ะคอนเซปต์ของดิฉันตอนแรกจะใส่ผ้าถุงมาค่ะแต่ว่าเดชะบุญหาผ้าถุงไม่เจอเลยได้แต่งตัวออกมาเป็นผู้เป็นคนแบบที่เห็นอย่างนี้ค่ะก็คอนเซปต์ก็ไม่มีอะไรมากค่ะก็เป็นชุดขาวเพราะว่าจิตใจเราก็ขาวกิจกรรมที่เราทำในวันวิสาขะที่ผ่านมาวันวิสาขะแล้วค่ะเราจะรู้อยู่ที่ห้อง วันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเพราะว่าเมื่อคืนอ่านหนังสือดึกมาก็นั่นแหละค่ะคงฉันเพลเสร็จแล้วอะไรอย่างงี้ถ้าเหตุการณ์ที่เคยผ่านมาก็น่าจะเป็นเหมือนมีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งด้วยใช่ขอหน่อยคือไม่เตรียมข้าวสารไปแต่ไปแตะมือกับเพื่อนเนี่ยไม่แตะหยิบของเพื่อนเลยก็ใส่มีพระมา9 องค์อย่างนี้ใช่ไหมก็เลยถามเพื่อนว่าเอ้ยเอามากี่ชุดวะเฮ้ยชุดเดียวก็พอแล้วพอวันจริงโอ้โหมาเป็นกระจาดนี้เลยคือเพื่อนกันซีนบุญเนี่ยแบบให้เองเอามาชุดเนี่ยเคยป้าแบบเวลาตักบาตรพระแล้วมือไปโดนบาตรพระแล้วจะรู้สึกว่ารู้สึกร้อนเหมือนถ้าเราอยู่กับพ่อกับแม่ส่วนใหญ่เราก็จะได้ไปทำกิจกรรมใช่ไหมแต่พอเราแบบมาอยู่กันอย่างเงี้ยอย่าว่าแต่ไปวันเล่นตื่นขึ้นมาที่พักก็แบบว่าฉันเพลนแล้วเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างงี้พี่เป้ทำไงบ้างคะตอนเช้าบอกไปดิว่านั่งกรรมฐานเขาเรียกว่านอนสมาธิค่ะจิตใจอยู่บนชั้น7แล้วค่ะตอนนี้ฉันดึงมาดาวอันนี้คือแหละมุกป้าไม่ดึงดาวทำไมล่ะของพี่ก็ทำบุญตักบาตรตอนเช้าก็มากสุดก็น่าจะเวียนเทียนถ้าตอนอยู่กับพ่อแม่ก็คือบ่อยอยู่แล้วเพราะว่าวันเกิดอะไรอย่างงี้ก็จะแบบตื่นเช้าไปทำบุญตักบาตรแต่ว่าที่สุดของชีวิตในการทำบุญในวันวิสาขะอะไรอย่างเงี้ยก็คือการเวียนเทียนแต่ก็ไม่ได้ไปทุกปีนะเพราะว่าคนมันเยอะใช่ไหมเพราะว่าเคยไปตอนเด็กรองเท้าก็หายโดนทุบที่หลังอะไรอย่างงี้ก็เลยกลัวแต่ว่าวันวิสาขะปีนี้พี่ไปเรียนทำขนมมาเกี่ยวอะไรกับทำบุญไม่เกี่ยวแต่อยากโชว์วันนี้ก็เลยมีเค้กมาฝากทุกคนด้วยให้ดูรูปกับความเป็นจริงเน่ไม่เอาวันจริงมาให้ดูเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหว 7.8 ริกเตอร์นะคะเค้กของครูแก้วนั้นได้ประสบอุบัติเหตุคอนโดได้ล่มสลายไปแล้วทำไมมันไม่สำเร็จสักอย่างความดีที่หนูเคยทำแล้วคิดยากแล้วอะไรคะไปช่วยเหลือน้องๆค่ะแบบองค์กรใหญ่มากที่โอลิมปิกอ่ะบ้าเขาบอกว่าอันนั้นให้พูดอันหลังของเบรกนี้ก็หนูมีความดีแค่นี้คือก่อนหน้านี้ชีวิตคือแบบที่ไม่มีเลยหนูมีความดีแค่นั้นแหละนี่เหรอนี่ไงเอาเค้กมาให้น้องๆกินอันนี้ไม่เรียกความดีเค้กเละใช่ก็ตอนเด็กๆจะมีกิจกรรมเป็นสารวัตรนักเรียนแบบโบกรถแล้วก็มียกธงให้คนข้ามถนนแต่ว่าโตมาก็เลิกไม่มีความดีแล้วมีแค่ช่วงนั้นคื
คือตอนเด็กๆจะได้รางวัลมารยาทเยอะมากอันนั้นไม่เรียกความดีแต่อยากโชว์นะคะก็ทำต่อหน้าครูนะคะ ก็จะได้รางวัลนั้นมาตอนเด็กๆรู้สึกว่าตัวเองเท่มากที่แบบยายคะหนูช่วยยายเอง จะรู้สึกว่าตัวเองเท่มากเวลาแบบได้สร้างภาพอะไรแบบนั้นสร้างภาพเลยอย่างน้อยคนแถวนั้นเขาก็ได้เห็นว่าเอ้ยเด็กคนนี้มันเป็นคนดี ความดีก็น่าจะเป็นเกรดค่ะ เกรดดีด็อกก็ความดีคือไม่ได้ทำอะไรใหญ่โตแต่ว่าทำไปเรื่อยๆเก็บเล็กเก็บน้อยสลึงพึงบรรจบไปกับบาทก็เหมือนชอบเป็นคนที่ทำบุญทำทานเหมือนกันแบบว่าเห็นเขาทำบุญก็หยอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนมัธยมเคยไปเลี้ยงน้องเป็นเลี้ยงน้องในโรงเรียนที่แบบเขาค่อนข้างจะทุรกันดารไปป้อนข้าวน้องอะไรอย่างงี้ก็พี่ข้างล่างเขียนว่าความดีของจิ๊บคือช่วยเพื่อนตีป้อมยิวเลือดเพื่อนใช่จิ๊บนี่คือความดีของหนู จิ๊บช่วยชีวิตคนได้นะ ช่วยชีวิตคนได้นะ จริงมันก็เหมือนกันหมดทุกคนที่แบบว่าใช่คล้ายๆกันที่ว่าจะชอบทำบุญทำทานจริงๆอ่ะในความคิดก็คิดว่าแค่เราอ่ะจิตใจดีหรือเราคิดดีอ่ะคือทุกอย่างที่เราทำมันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วอ่ะ ใช่แล้ววันนี้เรามีคติประจำใจคติประจำใจพูดพร้อมกันไหมคะจางได้จางกันเป็นหมู่พุทธสุภาษิตเราแน่ใจว่าจะเอาพุทธะขึ้นหน้านรกจะกินนะเอาสุภาษิตเฉยๆจาก BNK วันนี้1 2 3โชรานิจิดูเมวาอาเซโนนากานีความพยายามไม่เคยทำร้ายสักคนที่ตั้งใจสาธุบอกแล้วไม่ควรมีคำว่าพุทธะขึ้นหน้าไม่เด็กหอของเมา วันนี้ก็ถือว่าพาตาหวานมานอนในหอจำลองของเราที่มีคนดูเยอะเชียร์มีอยู่วันหนึ่งนะคะก็เป็นเวลาตอนนั้น3 ทุ่มค่ะพวกเราก็มีโมบายแก้วน้ำหนึ่งแล้วก็ปูเป็นก็หิวกันมากเลยค่ะก็เลยทำการโทรสั่งอาหาร Delivery นะคะมากินที่ห้องของแก้วก็เลยมาปูเสื่อกันในห้องพี่แก้วใช่ค่ะก็กินไปแล้วก็เมาไปนะคะก็คือเผาครบวงแล้วอะค่ะเมากันดังมากเสร็จแล้วก็ผ่านไปประมาณตอนนั้นเกือบเที่ยงคืนก็คุยกันเยอะแล้วนะคะก็มีเสียงเคาะประตูที่ห้องแก้วก็สิ่งที่ทั้ง3คนทำเฮ้ยพี่แล้วทุกคนก็วิ่งเข้าไปหลบในตู้เสื้อผ้าแก้วนะคะปล่อยแก้วนั่งอย่างเงี้ยสละเรือสุดท้ายก็ต้องเป็นคนไปเปิดก็เพราะว่าลุงเขามาบอกแค่ว่าโมบายเก็บกุญแจคาไว้หน้าห้องนะคะแค่นั้นค่ะแต่ว่าก็ทำให้รู้ว่าไม่มีใครพึ่งได้เลยนะคะในหอแห่งนั้นทุกคนพร้อมสละเรือและทิ้งแก้วไปทุกคนค่ะพึ่งไม่ได้ก็ทำให้นึกถึงใครเอ่ยตอบไลน์เฉพาะเวลาตัวเองมีปัญหาเท่านั้นหนูขอแก้ข่าวค่ะคือว่าปกติเป็นคนไม่ค่อยเล่นโซเชียลเท่าไหร่ก็คือว่าจะปิดเน็ตเพราะว่าอะไรคะพี่แก้วเพราะว่าเป็นคนประหยัดทุกอย่างนะคะประหยัดแบตโทรศัพท์มือถือแล้วก็ประหยัดเน็ตด้วยแบบหลับหรืออะไรที่ไม่ได้เล่นโทรศัพท์ก็จะปิดเน็ตเพราะว่ามันจะกินแบตเราอ่ะกลัวแบตมันทำงานหนักสงสารมันอะไรเนี่ยเหรอเขาแก้ตัวเหรอจะแก้ใช่ทุกคนยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าอ่านไลน์ช้ามากถ้าตัวน้ำหนึ่งเองไม่มีปัญหาเนี่ยเขาจะไม่มีทางอ่านไลน์เรานะคะจะเปิดเน็ตเฉพาะตอนที่ต้องการคำตอบไปต้องการให้ใครแต่คือคนอื่นต้องการความช่วยเหลืออะไรอ่ะคือไม่สนต้องโทรมาอย่างเดียวด้วยนะอย่างสมมุติแบบจะออกไปไหนกันแก้วตามน้ำหนึ่งเสร็จยังพี่เสร็จแล้วนะก็คือจะไม่ตอบจนกว่าตัวเองจะเสร็จไม่ก็เสร็จแล้วคือมาเคาะห้องเลยเสร็จแล้วคนแบบยังไม่เสร็จเขาไม่ตอบแต่คือมาเคาะห้องแล้วแล้วก็ใครเอ่ยเล่นเกมเสียงดังที่สุดในหอค่ะก็คือห้องของแก้วกับจิ๊บนี่คือจะอยู่ติดกันนะคะก็จะมีช่วงที่แก้วตื่นสายใช่ไหมคะสักพักได้ยินเสียงไปดินี่คือห้องข้างๆแล้วนี่คือคนนอนอยู่ในห้องแบบนอนที่อะไรใครตีอะไรกันแต่เช้าแล้วก็ในลิฟต์หอเรากระจกเนี่ยคือหน้าส่องมากคือในลิฟต์หอเราเนี่ยด้วยองศาไฟกับกระจกที่มันชัดมากเนี่ยมีสิวกี่เม็ดคือเห็นหมดพอเข้าลิฟต์ปุ๊บทุกคนก็เลยมุ่งหน้าไปที่กระจกส่องพร้อมกันเลย5 คนหันไปอยู่ชั้น1อยู่เลยไม่มีใครกดลิฟต์ก็ยืนส่องกันเราชั้น3เองเนาะไม่ถึงสักทีสักวันต้องมีแบบว่าอยู่กันในลิฟต์จนแบบตะวันเช้าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงละครเด็กก็คือว่าเราจะมีบทละครให้ทุกคนได้เล่นโดยที่เราจะทำการสุ่มผู้เล่นและสุ่มบทพูดและบทบาทด้วยนะคะขอเสียงให้โฆษกด้วยค่ะ 1 2 3ปลาดุกกระดุกกระดิกเอามาผัดพริกอร่อยดีสุดาก็แปลว่าอะไรออกแขกไงเอาเข้าเรื่องเลยนะตะตึงเหมือนโชว์ลิเกในป่าลึกที่แสนจะกว้างใหญ่ขอบเขตระยะทางไกลสุดลูกหูลูกตามีเพียงความมืดปนสลับกับเสียงหมาป่าเห่าหอน
อยู่รอบขอบทางปรากฏร่างสาวงามแล้ว สาวงามคนนั้นคือน้ำหนึ่งคุณพี่คะคุณพี่ให้หนูอ่านบท แล้วคุณพี่ก็เอาชื่อหนูใส่ไปในตัวละครเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วงั้นพี่อ่านแทน เป็นอะไรนะคะเป็นสาวสวย ปรากฏร่างสาวงาม ปรากฏขึ้นมาก่อน เฮ้ย ขออ่านก่อน ที่กำลังวิ่งหน้าตื่นด้วยท่าทีว่าท่าทีนางงาม เดี๋ยวใส่นางงามมา7 อันมาเนี่ย ท่าทีนางงามแต่ผมเพร่าของเธอนั้นช่างดูไม่ได้ ด้วยความเหนื่อยเธอจึงหยุดเอาเร็วดิเอาผมเพร่าดูไม่ได้ก่อนดิ หนูทำมานานนะ ผมเพร่าของเธอนั้นช่างดูไม่ได้ ด้วยความเหนื่อยเธอจึงหยุดและทำปากเบี้ยวพร้อมพูดว่าน้องชื่ออะไรปากเบี้ยวก่อนผมยุ่งโอเคนะ1 2 3น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรน้องชื่อน้ำหนึ่งชอบทำท่าชอบทำท่าใช่แล้วหญิงสาวคนนี้เธอมีนามว่ายังไม่สุ่มคนใหม่อีกเหรอ Snow Black แล้วเมื่อกี้แนะนำตัวไปทำไม ไม่ไหวเนาะเธอมีรูปโฉมราวกับก้อนหิมะที่โดนไฟเผา สีน้ำผึ้งหรือเปล่า พูดอีกว่าพี่คีไลฟ์เสียงหายปรับปรุงหน่อยหนูบ่ฮู้เรื่องเด้อค่ะฉันโดนพี่คีตีก่อนกลับไม่ได้ตาสีหน้าและแววตาเธอปรารถนาเรียกร้องหาความช่วยเหลือดังนั้นเธอจึงชำเลืองไปทางซ้าย มองไปทางขวาจนไปสะดุดตากับต้นไม้รูปร่างประหลาดต้องมีคนเป็นต้นไม้มีต้นไม้คนที่ได้เป็นต้นไม้ก็คือทำไมได้แต่บทดีๆทั้งนั้นเลยต้นไม้เมื่อเห็นหญิงสาวเป็นต้นไม้ก่อนจึงตื่นเต้นด้วยท่าทีสุ่มค่ะอันนี้มันไม่ใช่ความสนุกแล้วนะความสนุกทีมงานแล้วตื่นเต้นด้วยท่าทีงูเหลือมก็หญิงสาวด้วยค่ะตื่นเต้นด้วยงูเหลือมด้วยเหรอตื่นเต้นค่ะและเป็นเช่นนั้นเธอจึงทักหญิงสาวไปว่าเราชื่อแก้วเราหน้าตาดีที่สุดในรุ่นหนึ่งใครว่าจริงขอเสียงโห่หน่อยค่ะเมื่อได้ฟังเช่นนั้นก็ปลื้มใจที่เขาสวยแล้วเหรอเลยจูงมือต้นไม้เดินเข้าไปในป่า2 คนเพื่อตามหาความช่วยเหลือและแล้วเธอก็ได้เจอกับกวางน้อยแสนมาแล้วกวางน้อยแสนน่ารักมากเมื่อเห็นหญิงสาวกับต้นไม้กวางน้อยจึงเดินเข้าไปหาด้วยท่าทีอย่าขวิดเด้อเดินด้วยท่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์ค่ะกินไม่ได้ก็ทิ้งไปและกล่าวทักทายอย่างเป็นมิตรว่า Official ออกของขายบ่อยจังถามว่ามีตังไหมไม่มี ทั้ง3จึงเดินเข้าไปในป่าคุณจ๊อบเรียกแล้วไปแล้วเข้าป่ากันและแล้วพวกเขาก็ได้พบเจอกับคนแคระที่กำลังเดินอย่างขมักเขม้นคนแรกคือสุ่มคนเล่นตาวะนี่มันอาถรรพ์คนถือไม้คนนี้เป็นคนแคระใจดีและมีนิสัยโอมนโมตัสสะพระโคโตคุณมีนิสัยอย่างไรคะลิงทิ้งคอและคนที่2คือจิ๊บหนูว่าหนูต้องเป็นนางฟ้ามาช่วยเหลือแน่ๆเลยบทถึงไหนแล้วนะคนแค่คนที่2คนนี้มีท่าเดินที่ประหลาดบางทีก็เดินขาเป๋บางก็โดดไปมาคนนี้มีนิสัยที่ overacting คิดบทล็อกแล้วนะคะคนแค่คนแรกเมื่อเห็นหญิงสาวจึงทักไปว่าข้าอยากกินงูหลาม1 ตัวจะกินข้าหรือใช่ คนแค่คนที่2เห็นคนแรกทักทายเอาหน้ามากเกินไปจึงเดินตัดหน้าเข้ามาทักด้วยความดังเป๋แล้วซ่าเนี่ยอย่าไปก็ไม่ได้แม่น้ำก็ใหญ่เมื่อทั้ง5ได้เจอกันจึงช่วยกันพาสาวงามออกจากป่าแต่แล้วแม่มดใจร้ายก็ปรากฏตัวคิดว่าจะเป็นนางฟ้าเมื่อแม่มดเห็นสาวงามจึงกึ่งลอยกึ่งเหาะกึ่งเดินกึ่งวิ่งกึ่งกลิ้งกึ่งคลานมาด้วยท่าทีมิวสิ
สิคลมาสิพูนตัวน้อยดามารอไปสุด แต่ในความมั่นใจให้มัน และนางจึงพูดใส่สาวงามไปว่า บอกรักเป็นภาษาคิงคง I love you ด้วยความเห็นแม่มดใจร้ายไม่ไหว เขาคนนี้จึงเผยร่างจริงออกมา ว่าเขาคือนางฟ้าที่มาต่อกรกับแม่มดร้าย โอ้ ซึ่งเขาคนนั้นก็คือเจ้ากวางน้อย เป็นไปบ่ได้ นางฟ้าต้นนี้จึงลอยออกมาด้วยท่าทีซุ่มค่ะซุ่มด้วยท่าทีคุณยายอายุ 130 ปีชำนาญและร่ายเวทมนต์เสียงดังๆออกไปว่า โมอีโมอีบารีบารีตาลัตตา ให้ใครสักคนในนี้เป็นขวัญใจตัวปลา ซึ่งคนนั้นได้แก่ ฉันจะสาบ บวกเพิ่มไปอีก1 คน จะบวกทำไมเอ้า คุณคะในบทมันเป็นแค่คนเดียวไม่ใช่เหรอคะคุณไม่หนูต้องไปอ่านหนังสือสอบอะและบวก1 คนและบวกอีก1 คน เฮ้ย นายออกกันดิ นายออก เฮ้ยไหนๆมันก็ครึ่งแล้วก็อยู่กันหมดนี่เลยดิ ก็นี่ไงได้แล้วไง อ๋ออันนี้คือตัวปลาแกล้ง จบแล้วเหรอละคร โอ้ได้เล่นแหมมุดอะไรก็ไม่รู้กึ่งเดินกึ่งวิ่งกึ่งคลานกึ่งอะไรก็ไม่รู้ก็อึ่งอ่ะ สรุปข้อคิดที่ได้จากละคร ก็ทำให้รู้ว่าชีวิตคนเราไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ ขนาดคุณเป็นต้นไม้คุณก็ยังเป็นงูเหลือมได้ และขนาดคุณเป็นสาวงาม คุณก็เป็นขวัญใจตู้ปลาได้เช่นกัน เวลามีเล่นละครโรงเรียนอะไรอย่างนี้นะคะ เลือกเป็นต้นไม้สบายที่สุด เอาเป็นว่าหาสาระกันให้เจอนะคะ ข้อคิดที่ได้ โลกของเราจะน่าอยู่ถ้าคุณครูใจดีทุกคนเด็กๆก็ไม่สุขสนพวกเราทุกคนชอบไปโรงเรียนขอบคุณค่ะ ถูกใจอีกแล้ว